วัสดีทุกคนวันนี้นะคะโปรดพานักเรียนคนเก่งพยาบาลนะคะมาออกสื่อได้ยินแต่เสียงเนาะเดี๋ยวจะใส่ภาพสวยๆให้เห็นหน้าไว้ วันนี้เราจะทำอะไรกันวันนี้จะทำอะไรวันนี้อ่านนิทานได้ซ้อมไหมเพิ่งเห็นไม่ได้ซ้อมอ่ะเพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้เพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้ด้วยโอเคงั้นจัดมาเพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้แหละโปรจะปล่อยเวทีให้เขาไปเลย1 รอบอ่านไปเลยรวดเดียวจบจะไม่แก้อะไรให้ไม่รู้แหละว่าจะเป็นยังไงจะต้องใช้วิทยายุทธที่ฝึกมาต้องทำไงบ้างต้องทำไงต้องมีอ่านออกเสียงสูงต่ำต้องมีความมั่นใจกับมันอะไรอีกอ่านมันไปเลยเต็มคำครึ่งเสียงแล้วก็เต็มคำครึ่งเสียงอารมณ์ร่วมเรื่องจะได้ร่วมไหมนี่จะได้ร่วมไหม โอเคพร้อมแล้วก็เชิญค่ะให้5 นาทีจะจบไหมนี่3 นาที3 นาทีโอ้โห3 นาทีโอ้ยมีท้าทายด้วยดูเอาเชิญค่ะอ่านตั้งแต่ชื่อเรื่อง Children's Stories by Marco Ferris Stories for Younger Children Day and Night Cindy Bear sat in the flowered bed Butterflies fluttered around her but as did bumblbees they were gathering pondering Cindy loved the smell of the flowers. They smelled sweet and fragrant when the sun rose each morning. Cindy would eat a bowl of honey for breakfast and then go out to the flowers garden. She loved the sunshine when it was bright and clear. She could see every flower and count the parrot. Cindy didn't love to be outside in the dark. The noise frightened her. Also when hoot snakes slid here through the flowers and other scary creatures run about. Cindy liked the daytime much better. โอเคจบไปแล้วไม่เป็นไรเรื่องเขาเล่าว่าไงเรื่องเขาเล่าว่าหมีซินดี้เนี่ยเขาก็ชอบที่จะออกไปอยู่สวนดอกไม้ในทุกๆตอนเช้าเขาชอบดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วกลิ่นมันหอมมากแล้วเขาก็มีผีเสื้อวนเวียนอยู่ใกล้ๆเขาอยู่ตลอดเวลาเขาชอบกินน้ำผึ้งเป็นอาหารเช้าเขามีความสุขมากที่อยู่แบบเนี้ยในทุกๆวันแล้วตอนจบเขาสรุปว่าบรรทัดสุดท้ายเขาสรุปอย่างนั้นหมายถึงว่าอะไรก็นี่ Cindy liked the daytime much better สรุปหมายถึงว่าเขาชอบสิ่งที่เป็นอย่างเงี้ยในทุกๆวันมากที่สุดทุกวันมันมีกลางวันกับกลางคืน daytime เขาชอบในกลางวันมากที่สุดเขาชอบกลางวันมากกว่ากลางคืน better ไม่ better คือมากกว่าก็แสดงว่าใน1 วันมันมีกลางวันกลางคืนไงนะโอเคใช่คำที่ออกเสียงก็คือ flower bed ก็คือถ้าไปแปลมันเป็น flower แล้วก็ bed เตียงดอกไม้คืออะไรมันไม่ใช่flower bed มันเป็นลักษณะเวลาเราทำเป็นเหมือนกับบริเวณหย่อมๆแล้วก็ปลูกดอกไม้เอาไว้ที่มุมบ้านที่พี่ว่าเห็นนะอย่างปลูกไว้ที่มุมถนนหน้าบ้านแค่เป็นหย่อมเดียวนั่นแหละเขาเรียก flower bed แล้วก็คำว่า fluttered
flutter เติม ed ก็เลยเป็น fluttered fluttered เป็น fluttered tird ใช่ไหม ใช่ fluttered fluttered แล้วก็ bumble bees bumble bees bumblebees คำพวกนี้พวกยังไม่ได้หาคำศัพท์เลย แต่ว่าเราเมื่อกี้เราทำความเข้าใจสรุปเรื่องดีมากแล้วก็ pollen อันนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นเกสรดอกไม้ pollen butterflies flutter around her and did bumblebees อย่างที่เราเดาไปก็น่าจะเป็นแบบนั้นก็คือผีเสื้อก็บินรอบๆนั่นแหละแต่ถ้าเราอยากรู้คำศัพท์ว่าไอ้ flutter คืออะไร bumblebee คืออะไรไปหาเอาแต่สิ่งที่สรุปมาถูกแล้วแล้วก็ออกเสียง Cindy อ่ะแรกๆก็ Cindy ดีหลังๆกลายเป็น Chindy อ่ะCindy หมี Cindy ไม่มีเชอะนะ Cindy Cindy โอเคมาเรามาปรับที่เมื่อกี้อ่านไปก็ดีแล้วคราวนี้เรามาปรับให้ดีขึ้นนะคะ Children's Stories by Marco Feliz Children ก็เป็น Children's จะเป็น Children's Stories by Marco Feliz Stories for younger children Story for younger children Day and Night Day Night มันเป็นยังไงเนี่ย มันรำคาญตัวเองมันยังไง มันพยายามทำให้มันเป็นครึ่งเสียงโอเค เป็นคำครึ่งเสียงก็เลยรู้สึกแบบโอเค Cindy Bear sat อันนี้ sat มันเป็น tense ไหนเป็น past tense เป็น จาก past sit tense past tense Cindy Bear sat in ทำไมเป็น sat in tin มันเป็นคำมันลิงก์กัน มันเป็นคำเชื่อมsat in the flower bed Sandy Bear sin sat Cindy ไม่ใช่ Sandy Cindy Cindy ไม่ใช่ Sandy Cindy Bear sat in the flower bed satin ต้องเชื่อมกันถ้าเป็น satin นั้นมันจะชัดไป satin ครึ่งเสียงแล้วชัดอีกต่างหากครึ่งเสียงแล้วอย่าชัดดิ Cindy Bear sat in the flower bed มาด้วยกัน Cindy Bear sat in the flower bed Butterflies flutter around her and did bumblebees as ไม่ใช่ as did bumblebees เอาใหม่ Butterflies flutter around her as did bumblebees Butterflies buttered around her flutter ไม่ใช่ butter ดูตัวหนังสือด้วย flutter flat มันมี l flutter Butterflies flutter around her around ตัว r around ไม่ใช่ around นะ around her มันไม่ her เนี่ยมันเป็น row มันมี d ตรง round ไง around her Butterflies fluttered around her as did bumblebees bees bumble ไม่ใช่ bees นะ b มี s ตัว b อ่ะ b แล้วก็มี s bees b ก่อนแล้วค่อย s bubble bees ไม่ใช่ bum m ตัวสะกดคือ m bumble bees as did bumblebees นั่นแหละต่อเสียงต่อยังไง There were gathering ใช่ต้องแลบลิ้นด้วย gathering pollen There were day นะไม่ใช่ day นะ day นะไม่ใช่ day นะ They were เอา day ดีก gathering ว่า pollen They were gathering pollen Cindy loved the smells of the flowers Cindy loved the smell of the flowers the smell of ไม่ต้อง of มันเต็ม of ครึ่งเดียว the smell of the flowers Cindy loved the smell of the flowers ต่อ They smelled sweet and
fragrant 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 ใช่ fragrant fragrant they smell sweet and fragrant ทำไงให้มันกระชับมากขึ้น they smell They sweet smell and sweet. fragrant they smelled sweet and fragrant ต่อ when the sun rose each morning Cindy would eat a bowl of honey for breakfast and then go out to the flower garden ไม่กราตัว R อยู่ไหน garden ผิดตัว R อยู่ไหนตัว R อยู่ไหน ดูตัวหนังสือ อ๋อ garden สะกดไง garden garden ไม่ใช่ garden ไม่ใช่อ๋อตัว R อยู่ข้างหลัง garden She loved the sunshine when it was bright and clear. She could see every flower and count the petals. ทำไมเป็น Paris อะสะกดอะไรเนี่ยสะกดอะไรเป็น Paris เนี่ย Petals petals petal มันคือ petal น่ะแต่ว่ามันไม่ได้ออกเสียงเป็น petal พี่เช็คก่อน petal มันเป็นกรีบดอกไม้ petal คิดว่านะ petal เหมือนเป็นเสียงดีอ่ะ petal ใช่ฟังให้ฟังpedal ไม่ใช่เพด้วย pedal petals petals โอเค and count the petals. Cindy didn't love to be outside in the didn't like didn't like มาจากไหน she didn't ไม่ใช่ she ว่า Cindy didn't like to be outside in the dark. The noise น้อยเลย frightened es noises the noises frightened her. fright มี r ด้วย frighten fright มี r frightened her the noises frightened her. owls คำนี้อ่านว่า Owls owls นกฮูก มี l owls when hoot snakes slide here slither ไม่ใช่ here slither เหมือน bather by slither through the flower and other squarey creatures ran about pictures จำได้ป่ะ futures creatures creatures picture อะ picture เราพูด picture เหมือน picture creatures and other scary creatures ran about. Cindy liked the daytime much better. คราวนี้เอาจริงจัดมาจังหวะอย่าให้ห่างช่องว่างอย่าให้ห่างเสียงลิงก์ให้ได้ถ้าลิงก์ก็ลิงก์ไปมีโทนไม่ยืดยาดเหลือเวลา18 นาทีจัดมาโอ้ทำไมเร็วจังเลยวะเนี่ยป่ะอ่านเลยไม่ต้องอ่านเนื้อเรื่องไม่ต้องอ่านชื่อเรื่องอ่านเนื้อเรื่องเลยCindy Bear sat in the มาจากไหน Cindy Bear sat in the flower bed butterflies fluttered around her อารมณ์อยู่ไหนอารมณ์อยู่ไหนเอาใหม่ไม่อ่านดีไม่อ่านเป็นหมีที่อยู่ในสวนดอกไม้กำลังมันดีมากเอาใหม่อีกรอบนึง Cindy Bear sat in the flower bed butterflies fluttered around her as did bumblebees they were gathering pollen Cindy loved the smell of the flowers they smell sweet and fragrant when the sun rose each morning Cindy would eat a bowl of honey
Cindy would be a bowl of honey for breakfast and then go out to the flower garden. garden นี่ไม่มีไม่ใช่ garden ละ เอาใหม่ garden ไม่มี R อยู่ข้างหลัง and then go out to the flower garden. She loved the sunshine when it was bright and clear. She could see every flower and count the petals. Cindy didn't love to be outside in the dark. The noises frightened her. Owls went hoot, snakes slither, slit throat, slither slither, fur slither, เออ snakes slither, throat, through the flowers and other scary creatures ran about. Cindy loved the Cindy daytime love much เลิฟมา better. จากไหนวะ Cindy liked the daytime much better. เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาฟังอันนี้จะลืมไปแล้ว pedal paddle อ่ะ paddle ตอนช่วงแรก Paddle จังหวะกำลังได้เลยช่วงแรกอ่ะ ช่วงหลังเริ่มเทปยาน เดี๋ยวลองดูละถ้าพี่โอ๊ตเป็นพี่โอ๊ตนะ Cindy Bear sit in ไม่ใช่ sit in ไหม Cindy Bear sat in the flower bed butterflies fluttered around her as did bumblebees they were gathering pollen Cindy loved the smell of the flowers they smelled sweet and fragrant when the sun rose each morning Cindy would eat a bowl of honey for breakfast and then go out to the flower garden she loved the sunshine when it was bright and clear. She could see every flower and count petals เพื่อจำไม่ได้ไอ้ pedal เนี่ย เพราะว่าออกเสียงผิดมานานไง Cindy didn't like to be outside in the dark. The noises frightened her. Owls went hoot. Snakes slithered through the flowers and other scary creatures ไม่ใช่ creature นะ creatures ran about. Creatures ran about. Cindy liked the daytime much better. อารมณ์มันช่วยได้ใช่ป่ะไอ้คำผิดคำถูกก็มันอ่านผิดถูกเดี๋ยวเราแก้เอาแต่อารมณ์มันช่วยให้เราแบบเคลิ้ม ใช่ป่ะใช่13 นาทีเดี๋ยวพี่ขอฟังอันนี้อีกทีหนึ่งลืมทุกทีเลยเพราะว่ามันอ่านผิดมาตลอด paddle มันเป็น pedal pedalเป็นแพะพี่ว่าจะอ่านเป็นเพมาแล้วเลยมาตลอดไงแพะเป็นแพะ paddle จินตนาการไหมอารมณ์ผ่านไงพี่ว่าอารมณ์ผ่านไงแต่อ่านผิด 2-3 รอบเหมือนกัน 2-3 คำจัดมาปรับอารมณ์เลยเราเล่าเราต้องเล่ามีหมีตัวนึงนะมีหมีตัวนึงเขาชื่อซินดี้นั่งอยู่ในสวนดอกไม้ Cindy Bear sat in the flower bed butterflies fluttered around her as did bumblebees they were gathering pollen Cindy loved the smell of the flowers they smelled sweet and fragrant when the sun rose each morning Cindy would eat a bowl of honey อันนี้ไม่ได้คิดแล้วเนี่ยอันนี้คิดว่ากูจะอ่านให้มันกระชับ ไม่ได้มีอารมณ์ เดี๋ยวนะเปล่าผิดตรงเนี้ยผิดตลอดเลยต้องเป็น for เอาใหม่ When the sun rose each morning Cindy would eat a bowl of honey for breakfast นึกถึงเงี้ยเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าทุกเช้าซินดี้ก็จะมากินน้ำผึ้งมันจะออกมายังไงก็อารมณ์มีความสุขเรื่องนี้มันมีความสุขใช่ป่ะเรื่องนี้มีความสุขใช่ป่ะใช่ When the sun rose each morning Cindy would eat a bowl of honey for breakfast and then go out to the flower garden she loved the sunshine when it was bright and clear she could see every flower and count the
petal petals pedals the D pedal the D pedals ต้อ pedals งเป็น pedals Cindy didn't like to ทำ be เสียงหน่อย outside ไม่ in ชอ the บอ่ะ dark ไม่ชอบต้องแบบเสียงไม่ชอบ Cindy didn't like to be outside in the dark Cindy ระบอก didn't สร้างอารมณ์เนี่ย like to be outside in the dark ขำระบอกสร้างอารมณ์ sit outside มันต้องไม่ชอบ Cindy didn't like to be outside in the dark the noises frightened her มันไฟเทนคือทำเสียงด้วยว่าเขากลัวไงเพราะว่าตรงนี้มันบอกว่าเพราะว่าอะไรเพราะเสียงมันทำให้เขากลัว เสียงนกเสียงงู มันทำให้เขากลัวแล้วมีเสียงอะไรบ้างไงมันต้องเป็นอารมณ์แบบนั้นอ่ะเอาใหม่ Cindy didn't like to be outside in the dark the noises frightened her Cindy didn't like to be outside in the dark the noises frightened her owls went hoot snake slitherแลบลิ้น snakes slither through the flowers and other squirrely creatures ran about Cindy liked the daytime much better มีเวลา10 นาทีเอาเลยจัดมาเต็มที่คำนี้รอบสุดท้ายจะปล่อยให้นักเรียนโชว์เดี่ยวนะคะจะถูกจะผิดจะสนุกจะยังไงไม่รู้แล้วไป one more time Cindy Bear sat in the flower bed butterflies fluttered around her as did bumblebees they were gathering ว่าจะไม่แทรกแล้วเชียวอันนี้อ่านแล้วไม่เล่าแล้ว อันนี้ตั้งใจอ่านเลยนะเนี่ยเอาใหม่เราจะกลายเป็นเล่ากันมันเกิดขึ้นเวลาเราตั้งใจเยอะๆใช่ไหมพอมันตั้งใจเยอะๆแล้วมันเล่าไม่ได้อ่ะใช่ป่ะถูกมันตั้งใจเยอะไปป่ะวะใช่เราตั้งใจแล้วเราไม่คิดตามมาแล้วฉันตั้งใจจะอ่านเราตั้งใจจะเล่าแล้วนะโอเคนะเราตั้งใจจะเล่าละ Cindy Bear sat in the flower bed butterflies fluttered around her as did bumblebees they were gathering pollen Cindy loved the smell of the flowers they smelled sweet and fragrant when the sun rose each morning Cindy would eat a bowl of honey for breakfast and then go out to the flower garden. She loved the sunshine when it was bright and clear. She could see every flower and count the petals. Cindy didn't like to be outside in the dark. The noises frightened her. Owls went hoot. Snakes slither through the flowers and other squirrely creatures ran about. Cindy liked the daytime much better. Creatures อ่านไม่ได้เลยคำเป็น creature สระอี creature ก็เจอนึกถึงคำว่า picture creatures pictures พูดคำว่า pictures picture creatureต้องจุปาก creature creatures แล้วก็ flat ไม่ใช่ fluttered เป็น flat flutters แล้วก็น้ำหอมเสียงไอกลิ่นน่ะน้ำหอมมันมาจากไอกลิ่นหอมๆที่เขาเอามาเป็นน้ำหอมอะ fragrant ใช่ มี R ด้วย fragrant โอเคสรุปวันนี้เป็นไงมั่ง เนี่ยเป็นเรื่องที่เพิ่งเห็นแล้วก็ได้อ่านเลยก็อ่านถูกอ่านผิดบ้างแ
แต่น้ำเสียงก็ได้อยู่นะน้ำเสียงได้น้ำเสียงถ้าเป็นผ่านน้ำเสียงผ่าน เพราะแต่ว่า เพราะ เว ก็ ลากัง เห็น วลไม่ใช่เวลากังวลสิเวลาตั้งใจอะมากไปอะมันก็จะกลายเป็นอ่านทุกทีไงมันก็ไม่เป็นเล่าไงเราต้องเล่าเราจะต้องสร้างจินตนาการให้ได้ว่า เจ้าหมีเนี่ย ฉันเป็นหมีนะฉันเป็นหมีฉันชื่อซินดี้นะฉันกำลังมีความสุขตอนเช้าๆนะแล้วอ๋อเนี่ยตอนเช้าฉันออกมานั่งอยู่ข้างนอกแล้วโอ้โหมีดอกไม้ล้อมรอบมันก็มีความสุขไปพอมีความสุขไปปุ๊บมันก็จะส่งออกมาที่น้ำเสียง Cindy Bear sat in the flower bed สังเกตไหมว่ามันมี Cindy Bear sat in โทนมันไม่เหมือนกันเลยใช่ปะใช่ลองเองนึกถึงฉันแฮปปี้ฉันเป็นหมี6 นาทีเนี่ยแล้วออกมาฉันเป็นหมีนึกเลยฉันเป็นหมีที่มีความสุขมีดอกไม้แล้วก็เดี๋ยวนะแล้วก็ช่วงที่กลางคืนเสียงมันกลัวเราก็ต้องตอนนี้ฉันกลัวเว้ยฉันกลัวมันก็ต้องมีเสียงกลัวมันจะได้ออกมาไงนึกอ่านไปนึกไปโอเค5 นาทีสุดท้าย Cindy Bear sat in the flower bed butterflies fluttered around her as did bumblebees they were gathering pollen Cindy loved the smell of the flowers they smell sweet and fragrant when the sun rose each morning Cindy would eat a bowl of honey for breakfast and then go out to the flower garden. She loved the sunshine. When it was bright and clear, she could see every flower and count the petals. Cindy didn't like to be outside in the dark. The noises frightened her. Owls went hoop. Snakes slithered through the flowers and other scary creatures ran about. Cindy liked the daytime much better. เดี๋ยวฟังเสียงตัวเองก็รู้นะคะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะขอให้ทุกคนที่มาฟังก็ไปฝึกกันนะหวังว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากวันนี้บ้างเนาะพี่นะให้อะไรจะบอกอะไรทุกคนว่ามาก็จะบอกว่าการอ่านที่ง่ายที่สุดก็คือการมีอารมณ์ร่วม และการวาดภาพตามกับการอ่านและอ่านให้เป็นพูดแต่เรียนยังไงไม่ให้ตั้งใจเรียนยากก็เป็นสิ่งที่ยาก และอีกสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการอ่านออกเสียงแบบเต็มคำแต่อ่านแค่ครึ่งเดียว ก็ยังต้องพยายามกันต่อไปนะทุกคนเนาะอย่ายอมแพ้เนาะถ้าใครไม่เข้าใจว่าที่พี่นาพูดคืออะไรไปฟังคลิปก่อนหน้านี้นะเพราะมีพูดอธิบายเอาไว้นะส่วนใครที่มาฟังแล้วคิดว่าทำไมก็ฉันอ่านได้แล้วฉันทำไมจะต้องมาฝึกทำเสียงทำอารมณ์อันนั้นก็อยู่ที่แต่ละคนคือพี่นะเขาพอใจแบบนี้สะดวกแบบนี้ใช่ไหมสะดวกแบบนี้พี่นะสะดวกแบบนี้พี่นะรีเควสมาว่าพี่นะสะดวกแบบนี้ต้องสอนพี่นะให้ได้แบบนี้ใช่ป่ะใช่ค่ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่นานะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนขยันเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ